เจ้าของตัวจริงอยู่ไหนบางทีก็ไม่รู้เจ้าของตัวจริงรับแต่เงินเวลาถึงเวลาให้เด็กไปติดคุก5 ปีติดจริงๆจังก็3 ปีนิดหน่อยก็ออกมาละแต่คนตายเป็นคนตายโอ้โหเป็น10เป็นร้อยใช่ครับมันก็จะเกิดวนเวียนซ้ำๆเพราะคนที่เขาทำร้านอาหารก็คงคิดหวังจะได้กำไรถ้ารัฐบาลตั้งใจที่จะเข้าเป็นกลุ่มประเทศสมาชิก OECD จริงๆนะก็ต้องแก้เรื่องนี้ให้ได้อาจารย์คิดว่าเราต้องตายวิกี่ปีมันถึงจะเป็นอย่างนี้ได้ขนาดนั้นเลยชีวิตเราคงจะได้เห็นไหมความหวังอ่ะมันก็ไม่ควรจะต้องมาถอดบทเรียนซ้ำซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันสะเทือนใจจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะในยุคที่เรามีโซเชียลมีเดียและคนเสพข่าวเยอะนะครับคุณผู้ชมแม้แต่น้องๆทีมงานของผมนะครับอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกพอเสพเขาบอกเขาไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่มันสะเทือนใจแล้วมันคิดถึงภาพว่าถ้าสมมติเกิดเราอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นอะไรยังไงซึ่งในมุมของคุณหมอรถเดี๋ยวจะมาช่วยนะดูว่ามันมีวิธีทางอย่างไรเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายความเครียดได้ในระดับหนึ่งนะครับรวมถึงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาอย่างนี้เมื่อวานนี้นะฮะทนายสายุทธคุณสรยุทธก็ถามนะผู้ว่าชัดชาติในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีร้านแบบเนี้ยไอ้แบบที่แบบเป็นร้านอาหารแต่ถูกดัดแปลงมาเป็นสถานบันเทิงทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นมันผิดกฎหมายเนี่ยแค่เฉพาะในพื้นที่จตุจักรที่มันเกิดเหตุครั้งเนี่ยมันมี14 ร้านแต่กรุงเทพมี50 เขตอันนี้มันมีเป็นร้อยเป็นพันเลยนะน่าจะแทบทุกซอยเล็กซอยน้อยนั่นแสดงว่ามันเกิดการหละหลวมของการปล่อยผ่านหรือเปล่าพี่สายุทธคิดว่าผมว่าเขาไม่ได้ละหลวมสำนักงานเขตนี้เขาโอ้โหเขามีเครือข่ายทุกซอกทุกมุมทุกซอยฮะถ้าเขาจะตรวจจะอะไรผมก็คิดว่าก็คงผมไม่ยืนยันเขาจริงน่าจะมีการจ่ายเงินกันหรือเปล่ารับผู้รับตาให้เขาเปิดไปไงฮะเพราะว่าปกติเขาเขตนะเขาไปพูดง่ายเขาต้องรู้อยู่แล้วในเขตเขามีอะไรบ้างตั้งร้านอะไรบ้างอะไรเป็นยังไงบ้างมันหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้หรอกครับผมว่าถ้าฟ้องผมอยากจะให้ฟ้องสำนักงานเขตพอเขตนั้นด้วยแล้วก็ไปฟ้องไปที่กทมด้วยอยากจะเขาจะได้ไม่ปล่อยปละละเลยแบบนี้พอคนตายขึ้นมาอ้าวเจ้าของร้านใช้นอมินีบ้างใช้เด็กรับรถจดบริษัทบ้างใช้ลูกจ้างบ้างเจ้าของตัวจริงอยู่ไหนบางทีก็ไม่รู้เจ้าของตัวจริงรับแต่เงินเวลาถึงเวลาให้เด็กไปติดคุก5 ปีติดจริงๆจังก็3 ปีนิดหน่อยก็ออกมาละแต่คนตายเป็นคนตายโอ้โหเป็น10เป็นร้อยใช่ครับมันก็จะเกิดวนเวียนซ้ำๆเพราะคนที่เขาทำร้านอาหารก็คงคิดหวังจะได้กำไรใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับทีมงานถกไม่เถียงของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการสถานบันเทิงรายหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับนี่ให้ข้อมูลกับทั้ง3ท่านรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับโดยผู้ประกอบการรายนี้ได้บอกกับทีมงานถกไม่เถียงของเราบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับได้มีเหตุการณ์ของการเรียกเก็บสวยจากเจ้าหน้าที่เขตในพื้นที่แห่งนั้นโดยทางผู้ประกอบการยืนยันนะฮะบอกกับทีมงานของผมอีกครั้งนะฮะบอกว่าในส่วนของเงินก้อนนี้จะเป็นการต่อรองกันในกระบวนการขอใบอนุญาตประกอบกิจการรวมไปถึงการใช้เสียงและเปิดร้านเกินเวลาไม่แค่นั้นนะครับผู้ประกอบการยังให้ข้อมูลกับทางทีมงานของผมอีกว่ากระบวนการนี้เป็นการติดต่อจากเจ้าหน้าที่เขตติดต่อเข้ามาครับโดยโทรสายตรงเข้ามาที่เจ้าของร้านเพื่อแจ้งให้เข้ามาจ่ายค่าปรับจากกรณีที่มีผู้ติดต่อเข้ามาร้องเรียนเรื่องของการใช้เสียงเกินเวลาแต่พอเจ้าของร้านถามกลับไปว่าใครร้องเรียนมาล่ะครับคนในละแวกนั้นอะไรหรือเปล่ากลับไม่ได้คำตอบที่ต้องการพร้อมทั้งมีการข่มขู่ว่าให้ปิดร้านไปก่อนหากทางร้านไม่เข้าไปจ่ายค่าปรับในส่วนนี้และสุดท้ายบทสนทนานี้ก็กลับไปจบที่เรียกเก็บสวยและเป็นการดีลกันเพื่อจ่ายเป็นรายเดือนหรือรายปีแล้วแต่ทางร้านจะตกลงกับเจ้าหน้าที่เขตครับนี่คือข้อมูลจากแหล่งข่าวของเราซึ่งเราเปิดเผยไม่ได้เป็นแหล่งข่าวนะครับเขายืนยันมาอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าเส้นเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนเท่าไหร่โบราณแล้วเหมือนเดิมลองเปิดร้านอาหารดูก็รู้ครับก็จะมีบรรดาเจ้าหน้าที่มาแวะมาเยี่ยมมาเยียนมันจะไม่ใช่เขตอย่างเดียวสิอาจารย์ใช่ไหมเขตด้วยมีใบอนุญาตขายสุราประเภทที่2ดื่มกินในนี้ไหมมีใบอนุญาตขายสุราหรือเปล่าขายยาสูบขายบุหรี่ไหมสัมปสามิตมาแล้วเนี่ยฮะเขตมาแล้วเนี่ยฮะตำรวจมาแล้วเนี่ยฮะถูกไหมฮะทุกกระทรวงทบวงกรมมาพร้อมกันเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเจรจาต่อรองได้ถ้าเกิดมีแบ็กหน่อยก็ได้ตีตั๋วเด็กตีตั๋วเด็กก็คือจ่ายถูกหน่อยนะครับถ้าตีตั๋วผู้ใหญ่เลยเนี่ยก็จ่ายแพงมากอย่างเงี้ยครับแล้วผมยืนยันนะครับสถานบันเทิงเนี่ยถ้าเขาจะทำแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเรื่องเสียงเนี่ยเขามีฉนวนใยแก้วนะครับที่
ที่กันเสียงได้ดีมาก ณวันนี้ผมถึงบอกไงว่า อะไรที่เป็นเรื่องของใบอนุญาตอัปเดตให้ทันสมัย แล้วบังคับใช้อย่างจริงจังโฟกัสในเรื่องของประโยชน์สาธารณะก็คือเรื่องการสร้างความรังควานรบกวนและความปลอดภัยของผู้ที่มาใช้บริการ ส่วนเรื่องจุกจิกที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการใช้ดุลยพินิจอนุญาตไม่อนุญาตเป็นช่องว่างในการรีดไถเรียกรับผลประโยชน์ทั้งสิ้นเอาออกให้หมด ผมขอแค่นี้เอง ทำได้ไหม ถ้าจะทำจริงก็ทำได้ และผมเชื่อว่าไม่ช้าไม่นานก็ต้องทำเพราะว่าประเทศไทยเราตั้งใจว่าจะเข้าเป็นสมาชิกของประเทศในกลุ่ม OECD และเรื่องราวของการปฏิรูปกฎหมาย ไม่ให้ใช้กฎหมายในการรีดไถเป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการเข้าเป็นสมาชิกด้วย ถ้ารัฐบาลและตั้งใจที่จะเข้าเป็นกลุ่มประเทศสมาชิก OECD จริงๆนะก็ต้องแก้เรื่องนี้ให้ได้ อาจารย์คิดว่าเราต้องตายไปกี่ปีมันถึงจะเป็นอย่างนี้ได้อะ ขนาดนั้นเลย ชีวิตเราคงจะได้เห็นไหม ก็60 ปีมันยังไม่แก่ ให้ เล คุณ ย หมอมาลดวิเคราะห์พวกเรา3 คนหน่อยเราอยู่ในอาการของการแบบว่ายอมรับความเป็นจริงของถูหรือเปล่าฮะเนี่ย คือผมคิดว่าชีวิตก็ต้องมีความหวังเนาะนะครับไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถเคลื่อนไปได้ คือแต่ว่าก็เราก็ความหวังอ่ะมันก็ไม่ควรจะต้องมาถอดบทเรียนซ้ำๆนะครับผมคิดว่าคือแต่ละคนก็คงจะต้องมีบทบาทในแต่ละคนฝั่งกฎหมายฝั่งอาจารย์วิโรจน์เองก็คงจะต้องมีการขับเคลื่อนในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่อาจารย์บอกว่าอาจจะมีความที่มันไม่เหมาะกับในยุคปัจจุบันแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องคนชาวบ้านที่ดูเนี่ยก็ควรจะต้องมีบทบาทด้วยคือถ้าเกิดเราไปดูแล้วเราเห็นความไม่ถูกต้องของสถานที่นั้นเห็นความไม่ปลอดภัยนะครับก็ควรจะมีบทบาทของภาคประชาชนในการที่เราจะมาสื่อสารหรือว่าแจ้ง ร้องเรียนไป ครับก็ถ้าเกิดทุกคนไม่นิ่งเฉยผมเชื่อว่ามันก็คงขยับได้แต่ขยับได้เท่าไหร่เนี่ยก็คงต้องไปดูอีกทีหนึ่ง คือประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการที่จะขยับขยื่น แต่คือเราไม่ได้ เกิด ผ การ ลัก เปลี่ยนแปลง ผลักเป็นภาระภาคประชาชนนะผมคิดว่าทุกคนควรจะมีส่วนร่วม แต่ว่าคนที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนมีสื่อโซเชียลมีเดียอยู่แล้ว ครับ นะครับการที่เราเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราทุกคนเป็นสื่อเราก็สามารถพูดได้ ผมว่าเชื่อว่าเสียงของทุกคนเนี่ยมันมีคุณค่าพอ แล้วก็มีนักข่าวมีอะไรที่กระจายเรื่องนี้ไปต่อเนี่ยว่าสถานที่นี้ไม่ปลอดภัยนะผมว่าก็จะมีบทบาทในการที่จะจัดการเรื่องความปลอดภัยได้ในอนาคต คุณหมอโรจน์ครับมีประเด็นห ครั นึ่ บ งไหนๆก็พูดถึงเรื่องของบทบาทของประชาชนละคือเมื่อวานเนี่ยคุณกันเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับพอเขาหนีออกมาได้ปุ๊บไฟลุกท่วมแล้วเขาเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยฮะคลิปที่ไฟพุ่งออกมาเขาเป็นคนถ่ายเองนะฮะพุ่งออกมาฟาดเสร็จปุ๊บพอเพลิงสงบเขาได้ยินเสียงร้องมีคนอยู่ข้างในร้องเป็น ครับ ผู้หญิงเนี่ยนี่คลิปนี้เขาเป็นคนถ่ายนะเขาเป็นคนถ่ายคลิปนี้ พอร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาถามเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาก็มองเข้าไปเขาเห็นผู้หญิงร้องอยู่เขาก็ไม่คิดอะไรเลยเขาบอกเอาวะยังไงก็สุดท้ายแล้ววิ่งเข้าไปแต่วิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็ดึงออกมาเขาแบบไหม้หมดเลยนะฮะออกมาเสร็จปุ๊บแต่เขาช่วยได้แค่คนเดียว ครับ เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเขาจะใช้คำว่ารู้สึกผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจที่เขาไม่สามารถที่จะไปช่วยเพิ่มเติมมากกว่านี้ได้อันนี้คุณหมอจะวิเคราะห์ไงหรือว่าจะมีอะไรจะบอกกับ คุณเจ้าของคลิป เจ้าของคลิป ใช่ไหมครับคุณกัน หรือ ใช่ไหม แม้ ครับ แต่คนที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ใกล้เคียงจริง ๆ ตัวเขาเป็นผู้ประสบภัยด้วยนะ ผมจะบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยจะถูกกระตุ้นสมองส่วนหนึ่งสมองส่วนที่เป็นการหลบหนีของเราครับความหวาดกลัวเนี่ยมันกระตุ้นปุ๊บร่างกายจะสั่งก่อนเลยว่าให้คุณหนีเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาไปช่วยแค่คนเดียวต่อให้มีความคิดอยากจะช่วยนะเขาเป็น1 ใน 100ของคนที่จะมีความกล้าแบบนั้นนะครับคนเรามันต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่างมากนะเอาตัวเองให้ปลอดภัยก่อนถึงจะมีความคิดว่าจะไปช่วยคนอื่นได้อย่างแรกคือคนนั้นเนี่ยเขาโชคดีมากเลยนะที่มีคุณอย่างคุณกันที่เข้าไปช่วยเขาแต่หลายคนครับไม่ว่าจะช่วยได้หรือช่วยไม่ได้ต่อให้ช่วยได้สัก5 คน 10 คนก็ยังมีความรู้สึกผิดอยู่ดีสิ่งนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า survival guilt มันเป็นคือเรามักไปสนใจแต่การเยียวยาของคนที่ได้รับบาดเจ็บคนที่เสียชีวิตแต่เรามักมองข้ามของมันจะมีบางคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ประสบภัยเหมือนกันแล้วเข้าไปช่วยหรือบุคลากรเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ช่วยไว้ไม่ได้เนี่ยบางคนเขาจะมีความรู้สึกผิดมากๆเขาพยายามเต็มที่แล้วเพราะว่ามันเป็นการมองย้อนกลับไงครับเรามามองทีหลังว่าตอนนั้นฉันน่าจะช่วยปั๊มคนนี้ก่อนแทนที่จะเป็นคนนี้แต่พอเรามามองทีหลังตอนนั้นเนี่ยมันสติมันไม่ได้ครับเราทำดีที่สุดแล้วแต่พอมามองย้อนทีหลังเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกผิดได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งครับในการที่จะจัดการความรู้สึกผิดนั้นแล้วเขาต้องถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ คือการ
การเกิดเหตุแบบนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีการเยียวยาในภาพรวม เมื่อวานเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการท่านพัฒนาพร้อมพัฒน์เนี่ยลงไปที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับแล้วก็มีการได้ประสานเพราะว่าคนไข้กระจายไปประมาณ 16-17 โรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีการสั่งการทีมของกรมสุขภาพจิตให้ลงไปเยียวยาเมื่อวานลงไปแล้ว1 ทีมนะครับประมาณ 7 คน แล้วก็มีของกรมอนามัยที่ลงไปด้วยทีนี้เนี่ยวันนี้เพิ่มจาก1 ทีมเป็น 10 ทีมนะครับของกรมสุขภาพจิตเพราะเรารู้แล้วว่าขนาดใหญ่มากๆยังมีคนที่อยู่ใน ICU ยังมีคนที่บาดเจ็บและครอบครัวด้วยรวมถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจการดูแลเนี่ยต้องดูแลทั้งหมดแล้วก็ต้องมีวิธีการที่แตกต่างกันไปตามเหตุการณ์ที่เขาเผชิญโอเคเพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็ขยับเรื่องนี้อย่างรวดเร็วเพื่อที่จะดูแลเยียวยาจิตใจกรมสุขภาพจิตเข้ามาดูแลก็เป็นหน้าที่ทุกครั้งครับแต่ว่าก็แน่นอนครับว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้ไม่อยากต้องลงไปพื้นที่บ่อยๆแต่ว่าเราก็ต้องดูแลครับไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้หมอรถแน่นอนครับแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงในครั้งนี้เป็นอีก1 ครั้งแล้วผมเคยพูดรายการอาจารย์หมอกับทนายสายุทธบอกเราเดี๋ยววันข้างหน้าเปลี่ยนแค่ชื่อเปลี่ยนแค่จำนวนผู้เสียชีวิตเปลี่ยนแค่จำนวนผู้บาดเจ็บเปลี่ยนเขตเก็บพื้นที่แต่พล็อตเรื่องเหมือนเดิมแล้วมันก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช่หรือไม่จริงๆเยียวยาได้บ้างส่วนประเด็นมีข้อมูลจากคปภ.บอกว่าร้านนี้นะฮะมีการทำประกันอัคคีภัยเอาไว้นะครับในนามบุคคลธรรมดาวงเงินคุ้มครองเนี่ย40 ล้านนะครับแต่คุ้มครองเฉพาะตัวอาคารและทรัพย์สินในร้านเท่านั้นซึ่งทางคปภ.ยังตรวจไม่พบกรมธรรม์ประกันภัยความรับผิดต่อบุคคลภายนอกความหมายคือตัวอาคารเท่านั้นแต่ยังไม่เจอนะกรมธรรม์ที่บอกว่าจะรับผิดหรือชดเชยผู้เสียหายหรือผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ที่สำคัญเมื่อวานนี้คปภ.ให้ความรู้บอกว่าเจ้าของร้านสามารถระบุได้นะครับว่าไม่ต้องการซ่อมแซมอาคารแล้วขอรับเป็นเงินสดเพื่อมาจ่ายเยียวยาให้กับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตแทนได้